ผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับวันนี้ผมขออนุญาตสั้นๆนิดหนึ่งครับว่าเรื่องนี้ผมตอนที่ผมเกิดมาใหม่ๆนะครับประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาครับตอนนี้67ปีแล้วครับประเทศไทยก็เป็นประเทศกำลังพัฒนาครับและผมไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาไปเท่าไหร่อีกนานเท่าไหร่ถึงจะเป็นประเทศพัฒนาสักทีนึงเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีลินคอล์นเคยกล่าวกับประชาชนชาวอเมริกาว่าอย่าถามว่าประเทศชาติจะให้อะไรกับคุณแต่ต้องถามตัวเองว่าคุณจะให้อะไรกับประเทศชาติบ้างสำหรับผมเองแล้วประเทศชาติประเทศไทยให้ผมมามากมายเหลือเกินให้แผ่นดินนี้ให้ผมอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขมีสิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตผมมาตลอดมาถึงณวันนี้ผมบรรยายธรรมะมา30 ปีเลยคิดว่าจะรวบรวมธรรมะที่เราบรรยายมาประสบการณ์ในชีวิตทั้งหมดจะมาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับภายใน90 กว่านาทีให้ได้สิ่งที่ผมเรียนรู้จากฟ้ามาเอาเงินแบงค์พันมากองให้เต็มพื้นที่ประเทศไทยครับแลกกับสิ่งที่ผมเรียนรู้มาถึงวันนี้ไม่เอาครับมันมีคุณค่าแบบนั้นและผมเลยคิดว่าผมอยากจะทำอะไรให้กับประเทศชาติกล่าวว่าจะให้ทุกท่านเชิญชวนทุกท่านว่าเราจะต้องมีอุดมการณ์ชาติอุดมการณ์ชาติของเราคืออะไรท่านทราบไหมครับทราบไหมครับทราบไหมครับไม่ทราบครับเพราะมันไม่มีครับนะครับไม่มีเลยไม่ทราบอุดมการณ์ชาติอยากให้คนไทยเรามีอุดมการณ์ชาติเหมือนกันว่าเราจะร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วในปี2025อีก5 ปีข้างหน้าด้วยอะไรครับด้วยนวัตธรรมรัชกาลที่9ท่านเคยตรัสกับข้าราชการกระทรวงยุติธรรมว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยชัดเจนแล้วว่าทุกอย่างยุติได้ด้วยธรรมเพราะฉะนั้นธรรมตรงนี้ผมเลยมานั่งคิดว่าถ้าเผื่อเราเอาธรรมะ innovation ประเทศต่างประเทศเขาสนใจเรื่อง AI นะครับเรื่องอะไรต่างๆผมบอกว่าถ้าเราไปตามเขายังไงเราก็ตามเขาไม่ทันเพราะฉะนั้นตอนนี้ต่างประเทศเขามีวัตถุมากมายแต่เขากำลังถึงทางตันกำลังเป็นโรคเครียดกันทั้งโลกแต่ถ้าเผื่อคนไทยเราไม่ตามเขาเรากลับหลังหันเรามาสร้างความสุขที่ในจิตใจได้จริงๆถ้าเขามาสร้างในจิตใจได้จริงๆประเทศไทยจะเป็นผู้นำโลกได้ใน10 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้น Thailand transforming to be world leader by the year 2030ผมคาดว่าอย่างไรครับว่าคนไทยเราสามารถทำให้ประเทศไทยเราเป็นผู้นำโลกได้ทางด้านจิตวิญญาณใน10 ปีข้างหน้าถ้าเราเข้าใจตรงนี้นั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์ธรรมดาครับฟ้าบอกว่านี้เป็นอินสตูเมนต์เป็นอุปกรณ์ในการที่ทำให้โลกเนี่ยปลอดภัยทำอย่างไรให้คนไทยได้ดูภาพยนตร์นี้มากที่สุดทำอย่างไรให้คนทั้งโลกได้รับรู้เรื่องราวในนี้มากที่สุดยิ่งรับรู้เรื่องราวมากเท่าไหร่โลกจะปลอดภัยเท่านั้นครับแล้วเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขจริงๆนะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้ฟ้าบอกว่ามี3 ภาคครับภาคที่1ภาคที่2และภาคที่3อันนี้เป็นการเริ่มต้นท่านครับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องเกริ่นนิดนึงครับว่าผู้เจ้าได้แบ่งคนมา4 เหล่าบัวพ้นน้ำบัวปิ่มน้ำบัวใต้น้ำและบัวติดโคนตมพึงแต่เป็นภักษาอาหารของปลาและเต่ามีคนเล่ากับผมฟังว่านี่ถ้าเกิดผู้เจ้ามีอายุถึงณวันนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มบัวอีก2 เหล่านะเหล่าที่4ใต้โคนตมใช่ไหมเหล่าที่5ใต้โคนตมเอาหินทับซีเมนต์โบกครับประมาณนั้นแหละครับและบัวเหล่าที่6บัวอะไรเขาบอกบัวเหล่าที่6คือบัวเต่าถุยครับรู้จักบัวเต่าถุยไหมครับปกติบัวนี่เป็นภักษาอาหารของปลาและเต่าแต่ณวันนี้มีบัวชนิดพิเศษคือแม้แต่เต่ากินเองยังถุยออกเลยครับนะครับก็คือนี่แหละมนุษย์จะมีประเภท6 ประเภทมากขึ้นทุกทีงั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะจากผู้อำนวยการยิงปล้นร้านทองแล้วจากนั้นก็มีทหารยิง330 คนนั่นคือสัญญาณอันหนึ่งของฟ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับฝนจะตกบ้านใครยังไงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ท่านดูดีๆนะครับมันลึกมากจริงๆถ้าฝนตก3 วัน 3 คืนเมื่อไรหลวงปู่เทพลูกดอนบอกให้ไปทำอะไรนี่ใช่ไหมครับ
โรคที่ร้ายแรงกว่าโรคนะไวรัสโคโรนาอีก100 เท่าเกิดขึ้นแล้ว แต่มนุษย์ไม่รู้ครับดูดีๆในภาพยนตร์เรื่องนี้จะเฉลยและการดูภาพยนตร์เรื่องนี้มีรางวัลให้ครับผมใครก็ตามดูแล้วได้แก่นของธรรมะในเรื่องนี้แก่นของเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วท่านดูพูดแล้วทำเป็นคลิปส่งขึ้น YouTube เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนไทยเราทุกคนเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ทุกคนได้ใครมีวิวสูงที่สุดจะมีรางวัลให้ 100,000 บาทครับ 100,000 บาทสำหรับทุกท่านที่ชมภาพยนตร์แล้วได้แก่นแท้ของมันและตรงนั้นจะเป็นประโยชน์และผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับถ้าเราเริ่มตรงนี้เราเปลี่ยนแปลงความคิดของลูกหลานเรานี้ถ้าภาพยนตร์นี้ประสบความสำเร็จผมอยากจะอบรมถวายความรู้พระสัก 50,000 รูปนะครูสัก 50,000 คนนะผู้นำชุมชนด้วยแล้วจากนั้นทำเป็นทีมสัก 1,000 ทีมจากใน1ทีมไปสร้างคนต่ออีก 20,000 คนเราจะสามารถเปลี่ยน mindset กับคนไทยได้ปีหนึ่งประมาณ 20-30 ล้านคนเปลี่ยนประเทศได้ครับและผมเชื่ออย่างยิ่งว่าทุกท่านในที่นี้เราสามารถจะทำปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณดาราทุกท่านแม้แต่นาอาแอดสมบัติเมธินีก็มานะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจในครั้งนี้ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาขอให้ชมภาพยนตร์ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายร่วมชมภาพยนตร์ในเรื่องนี้ขอให้พวกเราชมอย่างมีความสุขและสนุกสนานกับภาพยนตร์เล่าลือสื่อสีภาพยนตร์ที่ฟ้ากำหนดให้สร้างและฟ้ากำหนดให้ฉายในวันที่ 20 เดือน 2 ปี 2020 เพราะฉะนั้นเริ่มและเชิญทุกท่านหาความสบายในภาพยนตร์นี้แล้วก็มีความสุขกับภาพยนตร์นี้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ สรุปไม่ค่อยเป็น